แบ่งปันวิธีสร้างแพทเทิร์นกระโปรงทรงสอบทรงดินสอเอวปีนผาหน้าขาสูงในแพทเทิร์นชิ้นหน้าและชิ้นหลังเป็นแผ่นเดียวกันและวิธีวางผ้าเทคนิคง่ายๆสำหรับมือใหม่เราไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะคลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆสร้างแพทเทิร์นกระโปรงเอวปีนทรงสอบนะคะผ่าหน้าขาสูงๆอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ลูกค้านำมาให้เนาะแต่ตัวนี้จะเป็นกระโปรงตัวสั้นแต่ลูกค้าจะตัดเป็นตัวยาวแต่ผ่าหน้าขาสูงนะคะเป็นเอวปีนนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีสร้างนะคะมาดูวิธีสร้างตัวนี้ก็สร้างเสร็จก็จะตัดให้ดูด้วยนะจะตัดให้ดูด้วยจะตัดให้เพื่อนๆดูมานะคะนำกระดาษมาเลยเป็นเอวปีนเนาะรอบเอวของเราที่เราวัดมาแล้วนะคะหาร4ตัวนี้จะทำชิ้นหน้าและชิ้นหลังในแผ่นเดียวกันในแผ่นเดียวกันทบกระดาษเข้ามาถ้าทบกระดาษนี่ค่ะเราวางทบกระดาษแบบนี้แล้วกรีดกระดาษเลยแล้วเรากรีดกระดาษนี่ค่ะเรากรีดกระดาษแบบนี้นะคะแล้วทีนี้เราก็นำเอวที่เราวัดไว้หาร4ตัวนี้เอวลูกค้า28นิ้วนะคะหาร4ได้7นิ้วเขียนตัวเลขเอาไว้เลยนะคะเขียนตัวเลขเอาไว้หน้าท้อง35หาร4ได้8.75อันนี้เป็นหลักนิ้วนะเป็นหลักนิ้ว37ในส่วนของสะโพกหาร4ได้9.25ตัวนี้ลูกค้าต้องการใส่พอดีตัวฉะนั้นก็จะไม่บวกถ้าเพื่อนๆชอบใส่แบบว่าหลวมหน่อยบวกไป1นิ้วนะคะในส่วนของกระโปรงในส่วนของสะโพกและก็หน้าท้องบวกไป1นิ้วนะคะแต่ตัวนี้ก็ไม่บวกนะเพราะว่าลูกค้าเน้นมาว่าจะใส่ให้พอดีเลยไม่เอาหลวมนะคะมาเริ่มเลยเป็นเอวปีน1นิ้วนะคะทบกระดาษเข้ามาเลยค่ะทบกระดาษเข้ามานะคะวัดจากริมกระดาษขวามือเราขวามือตรงเนี้ยที่เราจับดินสอเนี่ยนะขวามือเราวัดลงมา1นิ้วสำหรับทำเอวปีนลูกค้าจะทำเอวปีนอยู่ที่1นิ้วเพื่อนๆต้องการเอวปีนสูงเท่าไหร่เราก็วัดลงมาจำนวนเท่านั้นเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวทีนี้เราวัดลงมาเท่ากับ20เซนมาตรฐานนะคะ20เซนมาตรฐาน20เซนเราแบ่งครึ่ง10เซนนะคะก็คือ8นิ้ว4นิ้วนะคะประมาณนั้นนะในส่วนของมาตรฐานคำนี้ก็คือ20เซนถ้าเป็นหลักนิ้วก็คือ8นิ้วนะคะ10เซนแบ่งครึ่งก็คือ4นิ้วเนี่ยคือหลักๆที่เราจะสร้างกระโปรงหรือกางเกงอันนี้หลักๆเลยนะจำระหว่างหลักนิ้วและหลักเซนให้ได้นะคะเราขีดเส้นแบบนี้เส้น20เซนที่เราวัดลงมาหรือเส้น8นิ้วที่เราวัดลงมาเนี่ยเรียกเส้นว่าเส้นสะโพกล่างหรือเส้นสะโพกใหญ่นะเส้น10เซนที่เราหาร2จาก20เซนก็คือ4นิ้วจาก8นิ้วเนี่ยนะเราก็ขีดเส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกบนนะเส้นสะโพกบนมองเห็นไหมคะเดี๋ยวก็เอาดินสอสีเข้มๆหน่อยเนาะอันนี้แล้วกันอันนี้เรียกว่าเส้นเอวนะคะเส้นเอวหน้าท้องสะโพกล่างทีนี้เรากำหนดความยาวกระโปรงนะคะวัดเอวรวมขอบมาเลยนะคะเพื่อนๆวัดเอวรวมขอบลงมาเลยค่ะเดี๋ยวนะคะไม่ค่อยชัดหรอเดี๋ยวนะก็จะทำยังไงดีเดี๋ยวนะคะคุณอุไรพรเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวก็ดูหน้ากล้องก่อนว่าไม่ค่อยชัดก็จะพยายามทำให้ชัดเนาะอันนี้มันเป็นการไลฟ์สดเนาะก็ไม่ถนัดเรื่องพวกนี้ด้วยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวก็ขอนี้ชัดหรือยังอะถ้าก้อยซูมจะมองเห็นไหมจะมีปัญหาไหมก้อยใช้กล้องหลังนะเดี๋ยวนะเพื่อนๆขาก้อยใช้กล้องหลังนะก็จะมองไม่เห็นอะไรบางทีก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวก็จะพยายามซูมมากเดี๋ยวเพื่อนๆจะมองไม่เห็นเส้นโอเคไหมเอาเท่าที่ได้เนาะไฟก็ไม่สว่างประมาณนี้แล้วกันเนาะความยาวของกระโปรงเพื่อนๆมองก้อยทำได้แค่นี้เดี๋ยวนะ
วัดความยาวกระโปรงรวมขอบนะคะ ความยาวกระโปรงรวมขอบสวัสดีค่ะคุณวราลักษณ์นะคะ สวัสดีค่ะ วัดความยาวกระโปรงรวมขอบนะคะ จากตรงจุดนี้เลย จากเส้นที่เราวัดลงมา1 นิ้วเนี่ยค่ะวัดรวมขอบเราต้องการกำหนดความยาวเราเท่าไหร่วัดลงมาเลยค่ะแล้วติ๊กเอาไว้ตรงชาย ตัวนี้ลูกค้าต้องการ30 นิ้วนะก็ติ๊กคือสุดกระดาษเลยพอดีก็คือความยาวของกระโปรงนะคะต่อมาเราจะมาหาในส่วนของสะโพกของเรานะคะหาร4ทำชิ้นหน้าและชิ้นหลังเท่ากันอย่าลืมวางทบกระดาษสันทบกระดาษนะคะอย่าลืมนะนี่ค่ะเห็นก้อยวางสันทบกระดาษไว้ไหมตรงนี้นี่ค่ะสะโพกหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากริมกระดาษที่เราทบกระดาษเข้าไปเนี่ยค่ะวัดออกไปเลยนะคะตัวนี้สะโพกของก้อยได้อยู่ที่ 9.25 นะคะ 9.25 อันนี้เป็นหลักนิ้วนะคะเพื่อนๆขาสะโพก37หาร4ได้ 9.25 จากริมกระดาษสันทบกระดาษนะคะวัดออกไปติ๊กสันทบกระดาษ 9.25 เท่ากับสะโพกหาร4ติ๊กแล้วขีดเส้นขีดเส้นอันนี้ก็ใช้ดินสอสีดำเลยนะคะเนี่ยดำสุดแต่ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะก็ทนดูหน่อยนะก็ทำได้แค่นี้นะคะนี่ค่ะเส้นนี้จะเป็นเส้นข้างนะคะเส้นข้างตรงหน้าตัวเราที่วางทบกระดาษน่ะจะเป็นเส้นกลางหลังด้วยจะเป็นในส่วนของเส้นกลางหลังด้วยถ้าเราจะทำซิปหลังนะคะนี่ค่ะในส่วนนี้ต่อมาจะทำตัวนี้จะทำเกล็ดเดียวนะคะวัดจากสันทบกระดาษของเราตรงนี้ออกไปเท่ากับรอบเอวเราหาร4ได้เท่าไหร่นะคะรอบเอวเราหาร4 28หาร4ได้7วัดจากสันทบกระดาษเลยนะคะเท่ากับรอบเอวที่เราหาร4ได้นะคะติ๊กเอาไว้นี่ค่ะติ๊กเอาไว้แล้วบวกเกล็ดไป1 นิ้วนะคะบวกเกล็ดไป1 นิ้วหรือ1 นิ้วครึ่งก็ได้นะคะตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเอวใหญ่จะได้เกล็ดประมาณในการบวกเกล็ดนะคะเพื่อนขาจะทำเกล็ด1 นิ้วหรือ1 นิ้วครึ่งก็ได้แล้วแต่สัดส่วนของเราในกรณีที่เราบวกเกล็ดไป1 นิ้วครึ่งก็คือสะโพกใหญ่เอวเล็กนะคะในกรณีที่เราเอวเล็กสะโพกใหญ่เราต้องทำเกล็ดใหญ่แต่ตัวนี้จะทำเกล็ดอยู่ที่เกล็ดเดียวก็คือด้านหน้า2 เกล็ดนะเนาะหลัง2 เกล็ดปกติเราจะทำเกล็ดด้านหน้า2ตรงเนี้ยด้านหน้า2ฝั่ง2ข้างก็เกล็ด4 เกล็ดนะคะไม่งงนะอันนี้ก็จะบวกไปอยู่ที่1 นิ้วครึ่งนะคะทีนี้เราก็เช็คหน้าท้องเลยหน้าท้องเราหาร4นะคะหาร4ได้เท่าไหร่เราก็วัดออกไปเท่ากับรอบหน้าท้องที่เราหาร4ได้นะคะนี่ค่ะติ๊กเอาไว้เอาเส้นนี้เป็นหลักนะเอาเส้นที่เราขีดลงมาตรงนี้นิ้ว1ในส่วนของขอบเอวปีนแล้วเราโค้งเอวเลยนะคะเราโค้งเอวเลยค่ะจากจุดนี้นะคะโค้งเอวเลยนี่ค่ะวางให้ได้ระดับก่อนแล้วขีดโค้งนะคะนี่ค่ะในส่วนของสะโพกตรงนี้เป็นเส้นตรงถูกไหมตรงนี้จะเป็นเส้นสะโพกที่เราขีดลงมาตรงเนี้ยเส้นนี้เห็นไหมคะลูกค้าต้องการกระโปรงปลายสอบเป็นกระโปรงทรงดินสอพอเราโค้งสะโพกตรงนี้มันก็ยังอยู่เส้นเดิมก็ขีดเลยลงมาเลยนะคะประมาณนี้เป็นแนวไว้เลยนี่ค่ะเห็นไหมนี่ค่ะจะเป็นแนวแบบนี้เลยถ้าเราหน้าขาใหญ่หรือต้นขาใหญ่อย่าเพิ่งโค้งตรงนี้นะคะอันนี้ในกรณีที่ลูกค้าหุ่นดีนะอย่าเพิ่งโค้งตรงนี้นะต้องวัดลงมาก่อนประมาณ5 เซนหรือ7 เซนแล้วค่อยมาตีปลายสอบถึงชายกระโปรงนะคะต่อมาในส่วนของชายกระโปรงนะคะวัดเข้ามาประมาณ1 นิ้วครึ่งในการวัดตีปลายสอบนะลูกค้าต้องการให้เป็นกระโปรงทรงดินสอและผ่าหน้าขาสูงๆจะวัดจากข้างเข้ามา1 นิ้วครึ่งนะคะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบสอบมากก็1 นิ้วก็พอนะเนี่ยก็จะวัดเข้ามา1 นิ้วครึ่งนะคะแล้วตีจากเส้นที่เราโค้งเมื่อกี้นี่ค่ะนี่เลยเนี่ยเราเกาเส้นให้สวยแบบนี้เลยนะคะอันนี้มันแหลมไปแล้วก็ขออนุญาตลบนะคะนี่ค่ะแบบนี้เลยนะคะได้ประมาณนี้ต่อมาเราจะมาหาเกล็ดนะคะเราจะมาหาเกล็ดเนาะจากเส้นเอวที่เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะจากจุดเส้นเอวที่เราโค้งเสร็จมาหาเส้นกลางหน้าเราจะ
แบ่งครึ่งนี่ค่ะจากจุดนี้นะนี่ค่ะตัวนี้วัดได้8 นิ้วครึ่งแบ่งครึ่งเสร็จปุ๊บติ๊กเอาไว้แล้วเราจะวัดในส่วนของเกล็ดเราจะบวกเกล็ดเพิ่มไปทางด้านตะเข็บข้างที่บวกไปเมื่อกี้1 นิ้วครึ่งถึงตรงไหนติ๊กมาเลยนี่ค่ะเกล็ดจะอยู่ตรงนี้ให้ทำเกล็ดออกมาทางด้านสะโพกนะคะแล้วเราก็แบ่งระยะของเกล็ดของเรากระโปรงตรงนี้ที่เราวัดออกไป1 นิ้วครึ่งถ้าเพื่อนๆ1 นิ้วก็ครึ่งนิ้วนะอันนี้ครึ่งเกล็ดก็จะอยู่ที่3 กระเบียดเพราะเราบวกเกล็ดไป1 นิ้วครึ่งนี่ค่ะตีเส้นตรงลงมาหาเส้นหน้าท้องนี่ค่ะปลายเกล็ดยาวกว่าเส้นหน้าท้องประมาณ2 เซนนะคะเพราะว่าในส่วนของเกล็ดเนี่ยใหญ่อยู่ที่1 นิ้วครึ่งให้เขายาวกว่าเส้นหน้าท้องประมาณ2 เซนนะคะแต่ถ้าเกล็ดเล็กอยู่ที่1 นิ้วจำนวนกว้างของเกล็ดตรงนี้1 นิ้วให้ตีปลายเกล็ดสุดอยู่ที่เส้นหน้าท้องนะคะตรงจุดนี้นะนี่ค่ะแล้วเราก็ตีเกล็ดลงไปเลยใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะตรงนี้โค้งเอาแบบนี้เลยทีนี้พอเราทำในส่วนของอันนี้ชิ้นหน้านะในส่วนตัวนี้ของชิ้นหน้าทีนี้เราจะทำชิ้นหลังถ้าในกรณีที่เราจะทำเป็นซิปหลังด้วยเนี่ยนะคะในส่วนของกลางหลังเราจะต้องเก็บเข้ามา 0.5 ถูกต้องไหมคะเดี๋ยวชิ้นหลังก็จะขีดเป็นสีแดงนะเป็นสีแดงวัดจากสันทบกระดาษตรงนี้ที่เราทบเข้ามานี่ค่ะครึ่งเซน1 กระเบียดวัดเข้ามาแล้วตีเส้นหาเส้นสะโพกในกรณีที่เราจะทำซิปหลังนะในกรณีที่เราจะทำซิปหลังนะคะนี่ค่ะแล้วก็กินเข้าไปตรงกระดาษตรงนี้ในส่วนของชิ้นหลังในส่วนของชิ้นหลังนะเรากินเข้าไปนี่ค่ะกินเข้าไปเลยนะทีนี้พอเรากินเข้าไปตรงนี้ครึ่งเซนเราจะต้องเถิบเข้ามาในส่วนของด้านข้างออกในส่วนของชิ้นหลังเรากินเข้าไปเท่าไหร่เรากินเข้าไป1 กระเบียดหรือครึ่งเซนนี่อันเดียวกันนะนี่ค่ะเราก็เถิบออกมาอันนี้ชิ้นหลังนะคะเราจะทำอยู่ในแผ่นเดียวกันแล้วก็โค้งเส้นเอวนะคะหาเส้นสะโพกใหม่ในส่วนของชิ้นหลังนะนี่ค่ะในส่วนของด้านล่างชิ้นส่วนของด้านล่างที่เป็นปลายสอบอะไรเงี้ยเราก็ใช้เส้นเดียวกันนี่ค่ะเส้นนี้สีดำดินสอตรงนี้คือชิ้นหน้านะคะคือชิ้นหน้าต่อมาเราก็จะมาแต่งในส่วนของเกล็ดเราใช้ด้วยกันนะคะเกล็ดเราใช้ด้วยกันนะนี่ค่ะพับเกล็ดแต่งเกล็ดเลยนะคะนี่ค่ะโค้งนะคะวัดจากเส้นเอวลงมาประมาณครึ่งนิ้วถ้าหน้าท้องใหญ่วัดลงมาครึ่งนิ้วนะคะถ้าหน้าท้องไม่ใหญ่ก็ประมาณไม่ถึงครึ่งนิ้วดีนะไม่ต้องถึงครึ่งนิ้วดีสำหรับคนที่หน้าท้องใหญ่ๆเราก็ขีดโค้งลงมาตรงเส้นเอวลงมาประมาณครึ่งนิ้วนะคะนี่ค่ะแล้วก็ตัดออกไปเลยกิ้งเกล็ดที่เราแต่งแล้วเรียบร้อยตรงนี้กิ้งกดลงไปเพราะว่าเราสันทบกระดาษไว้ด้านล่างถูกต้องไหมคะนี่ค่ะกิ้งลงไปนี่ค่ะตัดออกไปเลยนะในส่วนนี้นี่ค่ะเส้นสะโพกก็กิ้งออกไปด้วยนะคะเส้นหน้าท้องเส้นสะโพกอะไรอย่างเงี้ยกิ้งออกไปด้วยนี่ค่ะเห็นเส้นเกล็ดตรงนี้ไหมคะระดับที่เราจะผ่าก็คือตรงเกล็ดตรงนี้วัดจากสันทบกระดาษมาหาปลายเกล็ดตรงนี้กี่นิ้วตรงชายกระโปรงก็จำนวนเท่ากันนะคะเช็คเลยจากจุดนี้วัดเข้ามากี่นิ้วนะคะตรงชายก็เหมือนกันนะคะตรงนี้ขนานกันแล้วตีลงไปเป็นแนวที่เราจะผ่าในส่วนของหน้าขานะคะนี่เลยกดรอยออกไปใส่ในส่วนของด้านล่างนะคะตรงส่วนของตะเข็บเส้นสะโพกของชิ้นหน้านะคะตรงนี้
เราก็กิ้งออกไปด้วยกิ้งออกไปด้วยนะคะกิ้งตลอดเลยนะคะในส่วนของปลายสอบเลยเดี๋ยวกางกระดาษออกมานี่ค่ะเส้นสะโพกเส้นหน้าท้องนะคะตรงนี้เป็นเส้นกลางที่เราทบกระดาษนะคะนี่เลยตรงนี้เป็นเส้นที่เรากดรอยออกมาตรงหน้าขาที่เราจะผ่านี่ค่ะเกล็ดที่เรากดรอยออกไปนะคะนี่ค่ะอันนี้ดูเพลินๆนะคะเพื่อนๆค่ะดูเพลินๆค่ะตัวนี้มันเป็นงานด่วนของก้อยแหละแต่ก้อยก็ตั้งใจอยากจะทำให้เพื่อนๆดูนะสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยอำนวยความสะดวกเท่าไหร่วันนี้นี่ค่ะก็แต่งเส้นที่เราขีดแล้วเรียบร้อยตัดออกไปเลยนะคะในส่วนของสะโพกตรงนี้ที่เราอันนี้จะเป็นครึ่งตัวในส่วนของชิ้นหน้าที่เรากางกระดาษออกมานะคือการสร้างแพทเทิร์นเนี่ยสร้างแผ่นเดียวนะคะเดี๋ยวก็ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะสื่อว่าก็จะตัดผิดเส้นเดียวนะคะก็คำนวณก่อนเนี่ยก็จะตัดผิดเส้นเดี๋ยวนะคะก้อยไปตัดสีเส้นดินสอก็ไม่ได้เก็บสีแดงเอาไว้เนี่ยนะคะขอโทษทีค่ะนี่เลยเนี่ยชิ้นหลังนี่ค่ะหน่อยหนึ่งนิดหนึ่งที่เราเก็บกลางหลังเข้าไปครึ่งเซนเมื่อกี้หรือว่า1 กระเบียดเมื่อกี้นะคะที่ก้อยตัดออกไปเมื่อกี้นี่ค่ะนี่ค่ะรูปทรงของแพทเทิร์นเต็มเขาจะเป็นแบบนี้นี่ค่ะปลายเขาจะสอบตรงชายเนี่ยเขาจะสอบเป็นทรงดินสอตรงชายของกระโปรงนะคะเป็นทรงดินสอเนาะเส้นนี้เป็นเส้นกลางนะคะตัวนี้พอเราสร้างแพทเทิร์นเสร็จเรากางออกมาเราสำรวจความเรียบร้อยของแพทเทิร์นของเราว่ามันโอเคไหมมันถูกต้องไหมเราเช็คสะโพกเลยดูสิหายไปไหมสะโพก37นี่ค่ะของก้อยไม่บวกนะ18 ครึ่งก็คือทบเข้าไปมันก็จะได้37มันไม่หายนะคะต่อมาตรงนี้แพทเทิร์นเสร็จแล้วเราต้องการทำซิปหลังให้ลูกค้าหรือซิปข้างตรงนี้มันจะมีผลแบบไหนของก้อยตัวนี้ลูกค้าเป็นผ้าลายจะไม่ทำซิปหลังเพราะว่าลายมันจะไม่ต้องการต่อลายจะทำเป็นซิปข้างให้ลูกค้าแต่ก้อยสร้างแพทเทิร์นทำซิปหลังให้เพื่อนๆดูด้วยในกรณีเอาไปตัดผ้าพื้นการทำซิปหลังมันจะสวยกว่ากันนะคะมันจะสวยกว่ากันเพราะว่าเราจะได้เก็บในส่วนของเอวได้เชฟเราจะได้เวลาใส่กระโปรงมันจะได้สวยนะคะอันนี้ก็ถึงสร้างให้ดูนะคะเวลาเราจะไปตัดชิ้นหลังนะคะเราก็ทบตรงกระดาษเข้าไปแผ่นนี้ทบแบบนี้ถูกต้องไหมคะสวัสดีค่ะคุณสนธยานะคะคุณนิดเนาะนี่ค่ะเราทบกระดาษเข้าไปเราจะไปตัดชิ้นหลังในกรณีที่เราจะตัดเป็นซิปหลังนะเราก็มาร์กไว้เลยนะคะเราก็มาร์กในจุดนี้ไว้เลยนะคะแต่ถ้าเราจะทำเป็นซิปข้างเราก็มาร์กตรงข้างไว้เลยนะคะตรงข้างไว้เลยจะวางผ้านะคะในส่วนนี้จะวางตัดชิ้นหลังก่อนเนาะ
ก็จะทำเป็นเอวปีนให้ลูกค้าดีไหมเนี่ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวนะก้อยพิจารณางานก้อยก่อนเนาะเดี๋ยวนะผ้าลูกค้ามีน้อยก็จะทำเอวปีนในตัวให้ลูกค้าไปเลยดีกว่าไปทำขอบเลยนะคะอันนี้ในกรณีที่เราจะไปทำขอบนะคะตัดตรงนี้ถูกแล้วนะคะตัดตรงนี้ถูกแล้วนะแต่ก็จะทำเป็นเอวปีนให้ลูกค้าไปเลยเพราะผ้าลูกค้ามีน้อยจะทำให้เขาเลยเดี๋ยวก็จะเอากระดาษที่ก้อยตัดทิ้งออกไปในส่วนของเอวปีนนะนี่ค่ะก็จะต่อกระดาษตรงนี้ขึ้นก่อนจะทำเป็นเอวปีนนะคะนี่ค่ะกระดาษที่ก้อยตัดออกไปนะอันที่ตัดออกไปเมื่อกี้ในกรณีที่เราไปใส่ขอบนะคะใส่ขอบของเราอันนี้เดี๋ยวจะทำเอวปีนให้ลูกค้าไปในตัวเลยไอ้ตรงนี้มันมีการแก้ไขหน้างานเวลาเราตัดงานนะคะผ้ามันน้อยลูกค้าผ้าจำกัดมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะพอเราจะทำเอวปีนนะคะเพื่อนขาตรงเอาไม้บรรทัดเราขึ้นมาตีมุมฉากขึ้นมาจากเส้นเอวนะคะแล้วก็ขออนุญาตต่อตรงนี้ก่อนเนาะค่ะตรงจุดเส้นเอวตรงนี้เราตีมุมฉากนะคะใช้บรรทัดวางนี่ค่ะวางตรงเส้นเอวเนี่ยตีฉากขึ้นมาในส่วนของชิ้นหลังแบบนี้นะคะมันจะปีนขึ้นมาแค่นิ้วเดียวมันเป็นเรื่องสุดวิสัยนะอันนี้เป็นการแต่งแก้ไขหน้างานนะคะเนี่ยอันนี้ก็คือส่วนของชิ้นหน้าอันนี้ค่ะตีเป็นเส้นฉากเกล็ดก็เหมือนกันนะคะเกล็ดก็เหมือนกันเราจะตีเรียวนะคะตีฉากนะนี่ค่ะวางตรงเส้นเกล็ดแบบนี้เราตีฉากขึ้นมาแบบนี้นะคะนี่เลยนี่ค่ะตีฉากแบบนี้นะนี่ค่ะเอาหมดนี้เลยก็คือ1 นิ้วนะคะตัดออกไปกิ้งกดลงไปด้านล่างใส่แผ่นที่อยู่ด้านล่างนะคะมาดูการวางผ้าชิ้นหลังก่อนเลยนะคะตัวนี้ก็จะไม่วางทบหลังนะคะก็จะวางเป็นกระโปรงซิปข้างให้ลูกค้าเป็นผ้าลายการวางผ้านะคะเนี่ยผ้าลายผ้ามีน้อยเนี่ยเราจะต้องระวังนิดนึงถ้าเป็นลายพวกนี้พวกกระโปรงผ้าถุงหรือว่าจะเป็นผ้าถุงสำเร็จหรือว่ากระโปรงอะไรอย่างเงี้ยจะไม่นิยมต่อหลังนะคะถ้าเราตัดกระโปรงเพราะว่ามันจะต่อลายลำบากนะคะอันนี้เป็นชายนะคะถ้าของเพื่อนๆเป็นกระโปรงผ้าพื้นนี่ความยาวไม่พอแล้วก็ต้องเก็บความยาวขึ้นให้ลูกค้านั่นเนี่ยต้องแก้ไขหน้างานลูกค้าจะใส่ไปงานสงกรานต์นี่ค่ะนี่ต้องแก้ไขหน้างานเลยนะเนี่ยเก็บชายขึ้นลูกค้าบอกว่าเอาเท่าที่ได้ก็ต้องปรับขึ้นมานะแล้วก็ขออนุญาตตัดตรงนี้ก่อนนะคะแก้ไขตามหน้างานเป็นเรื่องสุดวิสัยอันนี้ในกรณีของเพื่อนๆตัดซิปหลังนะคะเราก็วางผ้าทบแบบนี้เราก็เผื่อเหลือตะเข็บไว้ด้านหลังเห็นไหมคะตรงกลางตรงเนี้ยสำหรับติดซิปถูกไหมสำหรับติดซิปเราก็ปักแบบนี้เลยใช้แพทเทิร์นตัวนี้แหละนี่ค่ะเลื่อนออกมานะคะแล้วเราก็ตัดเวลาเรากลิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะเวลาเรากลิ้งในส่วนของชิ้นหลังนะในส่วนของชิ้นหลังให้เรากลิ้งเส้นที่เราเก็บเข้ามาครึ่งเซนหรือ1 กระเบียดตรงที่เราเก็บในซิปเนี่ยตรงกลางหลังเราจะต้องเก็บเข้ามาถูกต้องไหมคะเราจะต้องเก็บตรงนี้เพื่อที่จะช้อนหลังนะคะกิ้งเส้นในในการติดซิปนะคะในส่วนของชิ้นหลังนะคะกิ้งเส้นในแล้วทีนี้ด้านข้างเรากลิ้งเส้นนอก
เรากลิ้งด้านนอก เพราะว่าเราเก็บกลางหลังเข้ามาตะเข็บข้างเราจะกระเถิบออกในส่วนของชิ้นหลังนะคะอันนี้ก้อยไปต่อนะ แต่ก็จะตัดในส่วนของก้อยก็คือไม่ได้วางซิปหลังนะจะวางซิปข้างฉะนั้นตรงนี้ก็จะวางเป็นสันทบของผ้าในกรณีที่เราทำแพทเทิร์นในชิ้นเดียวกันนะคะพอเราปักผ้าพวกนี้เสร็จนะคะพวกผ้าลายเนี่ยเราวางชิ้นหลังหรือชิ้นไหนก่อนก็แล้วแต่เนี่ยเรากะเลยเราวางเลยนะคะเนี่ยเราวางเลยนี่ค่ะสันทบผ้าเราก็ต้องวางให้อย่าให้เขาเหลื่อมล้ำออกมานะคะจะมีปัญหาว่ากระโปรงหลวมนะนี่ค่ะมันแล้วแต่นะไอ้เรื่องซิปหน้าและซิปหลังตรงลายนี้ให้ตรงนะคะเพื่อนค่ะเห็นตรงลายตรงนี้ไหมนี่ค่ะพอเราปักเสร็จแล้วเรียบร้อยเราปักเข็มหมุดให้แน่นเสร็จแล้วเรียบร้อยเรามาร์กไว้เลยนะคะในส่วนของแพทเทิร์นเนี่ยลายตรงเนี้ยอยู่ตรงไหนนี่ค่ะจุดไว้เลยทำสัญลักษณ์เอาไว้เลยนะคะเวลาเราไปต่อข้างจะได้ไม่มีปัญหาทำสัญลักษณ์ก็คือลายเวลาเราไปวางชิ้นหน้าตรงนี้ให้เขาตรงกันอันนี้ให้ตรงกันนี่ค่ะทำสัญลักษณ์ไว้เลยเรากลิ้งออกไปใส่กระดาษแผ่นที่อยู่ด้านล่างเพราะแพทเทิร์นของเราวางทบไว้ด้านล่างใช่ไหมคะนี่ค่ะนี่เลยนี่ค่ะนี่ก็คือในส่วนของลายเราจะได้ไม่มีปัญหาเวลาเราไปตัดนั่งเย็บจะได้ไม่ต้องปวดหัวว่าลายมันไม่ตรงกันมันก็มีผลตั้งแต่เราตัดทีแรกนะคะการล็อกลายนะนี่ค่ะตัดเลยตัวนี้ของก้อยทำซิปข้างนะคะลูกค้าใส่ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยลูกค้าบอกอย่างนั้นนะตัวนี้จริงๆแล้วอยากจะปูกาวให้เขาอะเป็นงานเร่งด่วนงานหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะตัวนี้แล้วเราก็กลิ้งในส่วนของชิ้นหลังเนาะนี่ค่ะในเวลาเรากลิ้งชิ้นหลังอย่าลืมนะคะอันนี้ของก้อยอ่ะไม่มีซิปหลังเป็นซิปข้างก็จะกลิ้งเส้นเดียวกันก็คือในส่วนของชิ้นดินสอตรงเนี้ยคือใช้ชิ้นหน้าและชิ้นหลังอันเดียวกันเลยนะคะกลิ้งด้านไหนเพื่อนๆไม่ต้องงงนะเพื่อนๆไม่ต้องไปงงนะคะพี่ก้อยทำซิปหลังให้เพื่อนๆดูก็คืออธิบายให้เพื่อนๆดูเลยนะคะว่าในกรณีที่เราทำชิ้นหลังไอ้ซิปหลังเนี่ยเราจะต้องสร้างแบบนี้ในการไปวางผ้าแต่ของก้อยจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นซิปข้างเพราะว่าเป็นผ้าลายแล้วผ่าหน้าขาลูกค้าไม่ซับในด้วยก็เลยไม่ต้องการต่อกลางหลังเวลาเดินจะได้ไม่เห็นตะเข็บด้านหลังนะคะอันนี้ชิ้นหลังเสร็จแล้วเรียบร้อยตรงเอวปีนนะคะอย่าลืมกลิ้งแนวเอาไว้นะนี่ค่ะอย่าลืมกลิ้งแนวเอาไว้ว่าเราปีนขึ้นมากี่มากน้อยนะคะนี่ค่ะกิ้งตัดแล้วเอาไว้เราจะได้รู้ว่าเราทำเอวปีนขึ้นมากี่นิ้วกี่เซนนะตัวนี้ก็ค่อยทำอยู่ที่1 นิ้วเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะเรียบร้อยต่อมาในส่วนของชิ้นหน้านะคะนี่ค่ะเรากางออกมาเลยวัดจากถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะผ่าสูงกี่มากน้อยล่ะเราถามลูกค้าก่อนเนาะต้องการผ่าสูงเท่าไหร่ดีโชว์มากกี่มากน้อยตรงนี้เป็นเส้นสะโพกนะคะเวลาเราผ่าตรงนี้หน้าขาเราจะอยู่ประมาณนี้ถ้าเราวัดจากเส้นสะโพกลงมาประมาณ10 เซนนะประมาณ10 เซนหรือ5 นิ้วประมาณนั้นน่ะมันจะโป๊ไหม10 เซนแล้วแต่ลูกค้านะนี่ค่ะประมาณ10 เซนหรือ5 นิ้วอะไรประมาณนั้นให้กะนะคะมันจะโป๊ไหมนี่ค่ะจากเส้นสะโพกลงมานะคะประมาณ10 เซนหรือ4 นิ้ว5 นิ้วได้หมดนะนี่ค่ะ
อันนี้สำหรับคนที่หุ่นดีๆนะ4 นิ้วถ้ากลัวโป๊เราก็วัดลงมา5 นิ้วอันตรงเนี้ยประมาณนี้นะคะไปต่อเลยตัดนะคะตัดกลางตรงนี้เลยตัดผ่าขึ้นไปเลยตรงกลางเกล็ดนะคะภาพไม่ชัดก้อยต้องขอโทษด้วยนะคะไลฟ์สดก้อยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นี่ค่ะตัดเอาไปเลยในการผ่าหน้าขานี่ค่ะวางผ้าด้านที่ถูกนะคะขึ้นด้านบนนี่เลยชิ้นที่เราผ่าหน้าขาวางก่อนเลยนะคะนี่เลยสัญลักษณ์ที่เราทำลายเอาไว้เราทำไว้ตรงไหนนี่ค่ะตรงข้างล็อกเลยนี่ค่ะให้ตรงนะคะตรงที่เราตัดชิ้นหลังเมื่อกี้เราล็อกเอาไว้แล้วนี่ตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้ให้เข้าตรงเราก็ปักนะคะเราก็ปักเลยลายจะได้ไม่เบี้ยวนะคะชายกระโปรงตรงนี้เพื่อนๆอย่ามองนะคะว่าทำไมก้อยไม่เผื่อเพราะว่าก้อยเอาสูตรผ้าได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมพับเผื่อชายกระโปรงถ้าประมาณ5 เซนนะคะประมาณ5 เซน2 นิ้วประมาณนั้นพับชายนะพับเผื่อชายเนาะแล้วก็วางชิ้นใหญ่ขวามือนะคะนี่เลยนี่ค่ะตรงนี้ผ่าหน้าขาจะเหลือตะเข็บตรงนี้ไว้เยอะหน่อยนะคะเผื่อข้างละ2 นิ้วนะคะตะเข็บ2 นิ้วนะคะ2 นิ้วเลยค่ะในส่วนของที่เราทำสัญลักษณ์เอาไว้ตรงนี้นะคะให้ตรงนะลายเนี่ยเห็นไหมคะลายแล้วก็ด้านบนให้ตรงค่ะนี่เลยก็จะตัดชิ้นนี้ออกไปก่อนนะมันเกะกะค่ะตัดแล้วจะกลิ้งกิ้งเลยค่ะตามเส้นที่เราเกล็ดด้านหน้าตรงเนี้ยกิ้งเส้นในนะคะเราผ่าตรงไหนกิ้งไว้ชัดๆนะคะจะได้ไม่งมเวลาเราไปเย็บนะตรงเส้นเอวชิ้นหน้าแล้วก็กิ้งเส้นด้านในทำสัญลักษณ์ตรงลายที่เขาตรงกันนี่ค่ะเดี๋ยวเวลาเราต่อหน้าขาลายจะได้ไม่เบี้ยวนี่ค่ะนี่ค่ะต้องทุกจุดนะคะในส่วนของผ้าลายนะอันนี้มันเป็นเทคนิคของช่างนะคะเราจะได้ไม่มีปัญหาเวลาเราไปตัดกระโปรงลายเบี้ยวนะนี่เสร็จแล้วค่ะตัดชิ้นใหญ่นะคะสัญลักษณ์ที่เราลายทำเอาไว้นะคะตรงจุดนี้แล้วก็ด้านล่างเผื่อตะเข็บตรงนี้2 นิ้วนะคะ
นิ้วลายให้ตรงแล้วตรงนี้ให้ตรงด้านล่างลายก็ต้องให้ตรงนะคะนี่ค่ะตรงนี้ลายก็ต้องตรงด้วยนะคะเผื่อตะเข็บ2 นิ้วงานที่ก้อยตัดนะคะเวลาเย็บก็จะกลิ้งทุกจุดนะคะเพราะว่ามันเป็นงานหน้าร้านอันนี้เป็นลูกค้าประจำที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะที่เข้ามาให้ทำกระโปรงใส่สงกรานต์เนี่ยเป็นงานด่วนก็ต้องทำให้เขาก่อนพอเราเผื่อตะเข็บเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเนี่ยแล้วก็ตัดเลย2 นิ้วเนี่ยตัดออกไปเลยนะคะการวางผ้าตัดกระโปรงนะคะค่ะแล้วก็กลิ้งเลยนะเล็ดด้านในค่ะกลิ้งตามเส้นเลยนะคะเวลาเรากลิ้งเสร็จนะคะเราก็เปิดดูว่าตรงไหนเขาขาดช่วงบ้างเราก็ใช้ในส่วนของช็อคนะคะซ้ำลงไปเลยนะคะเราจะได้ไม่มีปัญหาเวลาเราไปเย็บเนาะนี่ค่ะกลิ้งเส้นเอวแล้วก็เส้นที่เราปีนด้วยนะคะกลิ้งไว้เลยเส้นกลางหน้ากลิ้งตัดไปเลยนะคะเราจะได้รู้ว่ากลางหน้าตรงจุดไหนนี่ค่ะเส้นข้างเส้นซิปข้างแต่ถ้าเป็นกระโปรงมีซับในนะคะเราก็ตัดเต็มแผ่นเลยนะคะตัดเต็มแผ่นเลยให้เท่าตัวจริงเลยนะคะแต่ถ้าเป็นกระโปรงซับในมันก็จะยากก็ง่ายหน่อยนะทำซิปหลังได้สบายจะได้ไม่เห็นตะเข็บด้านหลังเวลาเดินนะตัวนี้ลูกค้าไม่ใส่ซับในก็เลยหลีกเลี่ยงในการทำซิปข้างให้ลูกค้าหลีกเลี่ยงการต่อกลางหลังนะคะแล้วก็เป็นผ้าลายด้วยเดี๋ยวจะบอกว่าวิธีหลบขอบของเอวปีนนะคะขอบของเอวปีนอันนี้เดี๋ยวก็ขอเช็ครายละเอียดก่อนว่าครบทุกชิ้นส่วนไหมเดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลังค่ะขอบของกระโปรงนะคะที่เราสร้างแต่แรกเนี่ยเราต้องการขอบปีนเขาใหญ่กี่นิ้วเราก็ใช้ผ้าเคมีขอบที่เรามีที่เราเตรียมเอาไว้นะคะจำนวนเท่านั้นเลยนะเมื่อกี้ก็ตัดขึ้นมาก็ประมาณทำขอบเอวปีนให้ลูกค้าที่สร้างในแพทเทิร์น1 นิ้วนะคะก็จะตัดเคมีขอบอยู่ที่1 นิ้วแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะจำนวนใหญ่1 นิ้วเท่ากับรอบเอวของลูกค้าเลยใช้เป็นเส้นตรงเลยนะก็จะใช้เป็นเส้นตรงเลยตรงนี้คือเคมีขอบก็ใช้เศษผ้าส่วนที่เหลือนี่แหละไปทำหลบขอบธรรมดาทำขอบธรรมดาแบบหลบเข้าไปในกระโปรงนะคะเนี่ยเอาส่วนที่เหลือนี่แหละเราก็ไปตัดเลยนี่ค่ะตัดเย็บหลบขอบเป็นเอวปีนให้ลูกค้านี่ค่ะใช้เป็นเส้นตรงวนไปเลยนะคะผ้าหดผ้าลูกค้าหดค่ะชิ้นนี้ลูกค้าใส่แค่ครั้งเดียว
ก็จะไปวางอันนี้ผ้ามันไม่พอเนาะแล้วก็จะไปต่อนะคะต่อผ้า ต่อแบบนี้เสร็จแล้วก้อยไม่ได้เย็บให้ดูนะคะเดี๋ยวก็จะสาธิตให้ดูว่าการหลบขอบเอวเปียนในกรณีที่ขอบเราไม่มีซับในไม่ว่าจะเป็นขอบกางเกงหรือขอบกระโปรงอะไรก็แล้วแต่นะนี่ค่ะเอาวางไว้เลย ก่อนที่เราจะวางตรงเนี้ยเราใช้เย็บแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะคะเพื่อนขานี่ค่ะ เย็บแบบนี้ เพื่อที่จะหลบตรงนี้เข้าไปนะคะเย็บเก็บเลย ให้เรียบร้อย แล้วเรานำขอบตรงนี้แหละ ส่วนด้านบนตรงนี้แหละ เราไปหลบกับขอบกระโปรงของเรานะคะที่เราเย็บเก็บแล้วเรียบร้อย เราก็จะได้กระโปรงเอวปีนที่ไม่มีซับในนะคะเพื่อนๆค่ะลองทำดูนะตรงนี้ก็ไม่ได้เย็บให้ดูเนาะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ต้องไปก่อนนะคุณสนธยาคุณอุไรพรคุณวราลักษณ์นะคะ ดูแลสุขภาพนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ